ครับก็เป็นการเปิดเกมนะครับของกระดาน9x9เรามารู้จักแบบแรกกันเลยซึ่งคนเนี่ยเล่นกันมากที่สุดเลยนะครับก็คือการเล่นตรงกลางสำหรับการเล่นตรงกลางวิธีการเล่นของขาวหมากที่สมดุลนะครับในการเข้าหาจะเป็นการเดินทางด้านล่างซึ่งหมากนี้เนี่ยหมายความว่าต้องการสร้างโครงสร้างทางด้านล่างดำนะครับ จุดหนึ่งที่น่าเล่นนะครับก็คือการกระโดดกลับไปทางด้านบนอันนี้มันก็จะทำให้สีดำเนี่ยค่อนข้างแน่ใจได้ว่าจะสามารถได้โครงสร้างพื้นที่ทางฝั่งซ้ายนะครับหรือไม่ก็จะได้ฝั่งขวาต่อจากนี้นะครับเขาอาจจะเลือกขยายทางด้านขวา ดำก็ปิดทางด้านซ้ายซึ่งการปิดด้านซ้ายเนี่ยให้ได้พื้นที่เยอะที่สุดจะเป็นการแปะนะครับประชิดที่ตรงนี้เลยขาวอาจจะเบียดนะครับดำก็แค่ต่อถ้าขาวต่อดำรับให้มั่นคงนะครับด้วยการต่อเป็นเส้นตรงแล้วขาวก็จะขยายไปทางด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบที่สามารถเล่นกันได้ทั้งคู่นะครับของทั้งดำและขาว ต่อมานะครับรูปที่เราจะเรียนเพิ่มนะครับก็จะเป็นการเล่นที่จุด44ของดำนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยขาวสามารถเล่นรับได้ที่เล่นเจอบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นที่จุด A จุด B แล้วก็จุด C เดี๋ยวเรามาดูที่จุด A กันก่อนถ้าเกิดขาวเล่นที่จุด A นะครับดำเนี่ยก็ทำให้โครงสร้างของตัวเองใหญ่ขึ้นด้วยการเดินหมากแบบตามม้าถ้าขาวผลักหมากดำก็ต่อออก ตรงนี้ก็ต้องดูว่าขาวเล่นยังไงต่อ ถ้าเกิดขาวเลือกที่จะปิดมุมทางด้านซ้ายล่างดำสามารถที่จะรีบเดินทางด้านซ้ายบนได้ก่อนนะครับด้วยการเดินทะแยงถ้าขาวรับดำสามารถเบียดได้ถ้าขาวต่อดำกลับมาป้องกันทางด้านขวาแบบนี้อันนี้โครงสร้างของดำเนี่ยใหญ่กว่า พอเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้ครับที่สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือขาเนี่ยเขาจะบุกเข้ามาทันทีตรงนี้เราเดินจุดสำคัญนะครับเป็นการต่อเพื่อที่จะแบบกดดันขาวสามหมากแล้วก็สามารถกระโดดเข้าไปที่มุมด้านขวาได้ด้วยตรงนี้ถ้าเกิดขาวรีบเดินลอดดำสามารถกดดันสามหมากแล้วก็สร้างมุมทางด้านสายบนได้ด้วยการเดินตามมาทางนี้ ตรงนี้นะครับย้อนกลับไปถ้าเกิดสีขาวเนี่ยไม่ได้ปิดแต่ว่าเดินตามมาก่อนอันนี้ดำสามารถใจเย็นด้วยการปิดได้เลยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดขาวเนี่ยกลับมายังคงปิดที่มุมทางด้านมุมซ้ายล่างดำสามารถตัดจับกิน1หมากได้ โอเคนะครับย้อนกลับไปครับอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือการเล่นที่จุด B ในการเล่นที่จุด B เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นธรรมดานะครับเพราะว่ามันเป็นหมากที่เหมือนกันเลยจะเป็นหมากลักษณะกึ่งหมากกระจกถ้าเกิดเราเล่นมันมีโอกาสที่สีขาวจะทำเหมือนกันก็คือการกระโดดแบบนี้ท่าแรกแบบนี้ขาวก็ทำได้เหมือนกันเพราะมันเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยฝ่ายที่ได้เปรียบก็จะเป็นขาวเพราะว่าขาวจะมีโคมนี้นะครับในการแข่งในไทยก็จะอยู่ที่3.5 นะครับเล่นแบบนี้ขาวก็เลยจะได้เปรียบดำก็ไม่อยากที่จะทำรูปที่เหมือนกันตรงนี้นะครับเมื่อดำเนี่ยได้ฝ่ายเป็นเล่นก่อนเนี่ยดำก็สามารถกระแทกได้ครับถ้าเกิดต่อจะกลับเหมือนรูปที่เราเรียนไปแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเกิดต่อด้านนี้สีดำเนี่ยก็สามารถปิดได้ถ้านะครับถ้าเกิดขาวเนี่ยอ่าผลักหมากออกดำก็สามารถต่อแบบนี้ถ้าขาวตัวนี้ดำแค่เชื่อม ถ้าสีขาวเบียดดำก็สามารถต่อสู้ได้ด้วยครับด้วยการปิดทางด้านซ้ายบนแต่เราต้องดูช้อยส์ต่อไปนะครับทางเลือกต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่การต่อแต่ว่าสีขาวเนี่ยอาจจะเบียดซึ่งดำก็สามารถกลับไปปิดได้นะครับก็จะกลับมาคล้ายๆรูปเดิมคือขาวเชื่อมดำก็ต่ออัตลิก็เชื่อมนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปแบบการเล่นที่จุด C อันนี้ดำสามารถสู้ได้นะครับเพราะว่าตัวเองค่อนข้างแข็งแรงด้วยการดันหมากเข้าขาวเขาจะต่อนะครับถ้าเกิดขาวเนี่ยเลือกเดินปิดอันนี้ถูกตัดไม่ดีสำหรับขาวเลยนะครับการสู้แบบนี้ขาวจะต่อให้ดำนะครับเดินปิดทางด้านนี้คราวนี้นะครับถ้าเกิดสีขาวเนี่ยปิดทางด้านล่างดำสามารถกระโดดแล้วก็ได้โครงสร้างที่รวดเร็วได้ ถ้าขาวนะครับเลือกที่จะปิดทางด้านบนดำสามารถเบียดพอขาวต่อนะครับแล้วก็ต้องตัดสินใจเลือกว่าซ้ายด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาซึ่งด้านขวาใหญ่กว่าครับก็ให้เล่นที่จุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ
การเล่นนะครับที่เราใช้ได้จริงนะครับการเล่นที่จุด44ของดำโอเคครับเดี๋ยวเราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นลองทำควิซดูนะครับเรากลับมาดูควิซนะครับเดี๋ยวให้เวลาคิดนะครับแล้วก็ลองตอบดูแต่สามารถตอบเร็วๆได้นะครับโอเคตรงนี้นะครับเราก็เดินที่จุด B ไปข้อต่อไปเดินที่จุด A นะครับถ้าเขาเดินเราก็เบียดโจมตีครับจุด A โจมตีครับจับกินได้ปิดหัวครับต่อครับเชื่อมปิดเหมือนเดิมครับจุดสำคัญครับกดกระโดดครับสุดท้ายแล้วครับจุดที่ใหญ่กว่าเป็นจุด B ครับอ่ะนี่ก็เรียบร้อยครับอาจจะฝึกทบทวนได้นะครับในการทำควิซนะครับ